สวัสดีค่ะใหม่ซุงค่ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ก็จะพามากินหมาล่านะคะทุกคนลุยกันเลย เพราะว่าวันนี้กินตั้งแต่เช้าแล้วหมาล่าแล้วก็ใส่เส้นมาม่าด้วยนะคะทุกคนนี่ร้อนๆว้าวซึ่งอากาศเย็นๆด้วยนะคะทุกคนแล้วก็จะกินกับข้าวเปล่านิดนึงทำเป็นใช้ตะเกียบนะคะทุกคน ความจริงก็คิดไม่เป็นว้าวว้าวพริกมาล่าแล้วก็จะใส่ผักกาดยอดแล้วก็ตั้งโอคะน้าผักชีลาวอันนี้จะเป็นหมูหมักนะคะทุกคนเราใช้หมูหมักเอาทำง่ายๆก็คือเอาไปต้มรวมกันหมดเลยหมูหมักอร่อยซาไปมันไต่ลิ่มแล้วนี่ไว้ก่อน
ตั้งโออร่อยมากทุกคนพริกหม่าล่านี่เยอะมากทุกคนชาไปหมดละอร่อยครับหมูถ้าแกะไม่ได้ก็คือไม่ได้กิน
อร่อยนี่ก็สุดใครสุดมานะคะทุกคนถ้าใครที่ชอบกินผักฮ่องเต้อย่างนี้โอ้ผักฮ่องเต้ยิ่งอร่อยนะคะลืมซื้อมาโซพริกเข้าไปแม่นี่ คือแบบว่าคนติดตามได้แล้วแต่ชั่วโมงยังไม่ได้ก็ยังไม่ผ่านกฎนะคะทุกคนสู้ต่อไปนะคะเราจะกัดแบบไม่ปล่อยอะชั่วโมงเนี่ยทำยากมากค่ะทุกคนบางคนเขาบอกว่าคนติดตามยากแต่เราสำหรับเราคนติดตามไม่ยากนะคะแต่ว่าชั่วโมงนี่ยากมากตอนนี้คนติดตามได้แล้วชั่วโมงค่ะอีกชั่วโมงยังไม่ได้ค่ะต้องทำชั่วโมงมันให้ได้ก่อนนะคะ
ไม่ได้ใช้แก้วนะคะทุกคน แก้วมีเยอะแต่ไม่ใช้ กินคนละขวดเติมน้ำอมฤตเข้าไปโฉดชื่นขึ้นมาทันที ไม่ค่อยกินน้ำอัดลมอะไรเหมือนนั้นไม่ใช่ว่ายังไงนะคะทุกคนคือว่าเวลากินแล้วชอบปวดท้อง ก็เลยอด กินนิดๆหน่อยๆได้ แต่ว่าห้ามเวลาท้องว่างนิดเดียวนี่กินไม่ได้เลย กินนิดเดียวรู้สึกว่าเริ่มปวดท้องนิดๆแสบกระเพาะขึ้นมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแม่ลูกพาลุยด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เรา2 คนแม่ลูกอยู่ข้างหลังแม่อยู่นี่ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะใหม่ซุงค่ะนี่จะเป็นภาษาไทยใหญ่นะคะ ทุกคนค่ะบ๊ายบาย